เคมาเริ่มแล้วกันวันนี้วิดีโอไม่น่านานวันนี้จะมารีวิวสิ่งที่ใช้มาสักพักแล้วเราใช้เวลาใช้มาสักพักเพราะว่าอยากจะให้โอกาสมันมากกว่านี้ก่อนที่จะรีวิวมันก็คือ Google Pixel Stand มันคืออะไรโอเคมันก็คือ Fast Wireless Charger ของ Google Pixel 3โอเค Google Pixel 3เนี่ยมันชาร์จไร้สายได้แต่ว่าถ้าเกิดใช้กับที่ชาร์จทั่วไปมันจะไม่เร็วเท่าไหร่แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาใช้กับ Pixel Stand ที่ทำโดย Google เองอ่ะมันจะเป็น fast charger ก็เหมือนเสียบ USB-C เข้าไปชาร์จแบบมีสายกับ Google Pixel ก็คือมันจะชาร์จเร็วแต่ว่าอันนี้ทำได้โดยไร้สายซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ Google ได้โฆษณาไว้แต่ว่าโอเคเดี๋ยวค่อยพูดตอนหลังในวิดีโอแล้วกันมาดูก่อนว่า Google โฆษณาว่าอันนี้ทำอะไรได้บ้างโอเคอย่างที่1ก็ fast charge wirelessly แล้วชาร์จไร้สายได้เร็วอย่างที่2เปลี่ยน Google Pixel เมื่อวางเข้าไปปุ๊บและแน่นอนเมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะอันนี้ไม่ได้เสียบเมื่อวางเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นคล้ายๆ Google Home ที่มีจอซึ่งนั่นก็ดีทำให้มีช็อตคัทขึ้นมานู่นนี่ suggest ให้เราเป็นคำแนะนำ recommendation ให้เราว่าเอ้ยตอนนี้จะกดนี้ดีไหมนะเปิดไฟปิดไฟให้เตือนนู่นนี่อะไรอย่างนี้ Hey Google turn on the light และอย่างที่3ก็คือเป็นสาเหตุอีกอย่างที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับเราก็คือมันจะทำให้ Google Pixel 3 ของเราหรือ 3 XL เป็นกรอบรูปดิจิตอลได้ซิงก์กับ Google Photos มาเข้าประเด็นเลยดีกว่าว่า Google Pixel Stand ดียังไงไม่ดียังไงข้อดีข้อเสียของมันมาดูอย่างแรกเลยที่เราชอบขอบอกก่อนว่ารูปร่างของมันเพราะปกติไอ้ที่ชาร์จไร้สายหลายๆอันที่เราเห็นน่ะมันจะวางราบกับพื้นซึ่งทำให้เวลาเรามี notification ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยเราจะเช็คมือถือเรามันก็แบนอยู่กับโต๊ะหรืออะไรอย่างนี้เราต้องชะเง้อมองหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยมันตั้งขึ้นมาดีเราชอบและข้างล่างก็เป็นยางหนึบๆกันลื่นตรงนี้ด้วยสมูทไม่ทำให้เครื่องเป็นรอยที่ชอบอย่างที่2ก็คือโฟโต้เฟรมที่เราได้บอกไปแล้วสะดวกมากเลยเราว่าสมัยเนี้ยยิ่งด้วยการถ่ายรูปดิจิตอลเยอะๆอ่ะคนก็อาจจะถ่ายเยอะมากโดยที่ไม่เคยกลับไปดูเลยแต่ว่าด้วยความที่มีอันนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะอ่ะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราได้ดูรูปเก่าๆที่เราถ่ายดีนะได้มีโอกาสนั่งดูรูปสักทีเหมือนสมัยก่อนตอนเด็กอะไรอย่างนี้ที่เวลาดูรูปก็ต้องมาเปิดเล่มดูแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ทำเป็นสไลด์โชว์ให้เราดูแล้วว่าเจ๋งดีอย่างที่3ที่เราชอบก็คือมันโชว์ข้อมูลเยอะดีเวลามันสแตนด์บายอยู่ชาร์จอยู่ Google Pixel มันจะโชว์อะไรต่างๆเช่น Shortcut Suggestion หรือว่าเราจะให้สร้าง Reminder อะไรดีไหมหรือว่าถ้าเรามีอีเวนต์อะไร coming up มันก็จะบอกว่าอีก15นาทีจะมีอีเวนต์นี้ให้เราใส่ไว้ในปฏิทินแล้วนะอะไรประมาณนี้ Hey Google show me photos of hyena show me directions from Ueno Station to Akihabara Station Alright, the best way to get from Ueno Station to Akihabara Station by car is via Jiaohe Tongri, Guodao 4 Hao, and will take about 5 minutes in light traffic. Hey Google, how to perform Romanian deadlift? Here's a matching video. Hey Google, show me videos by Milk Thompson on YouTube. Sure, here's Milk Thompson videos on YouTube. เล็กตัวอย่างก็คือเช่นมันอาจจะมีปุ่มให้เรากดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้อากาศเป็นยังไงแล้วกดทีเดียวก็จะบอกมาขึ้นเป็นตารางปึ๊บกี่โมงฝนตกกี่โมงมีเมฆเยอะอะไรอย่างนี้ Hey Google how's the weather tomorrow Tomorrow it'll be partly cloudy with a high of 32 and a low of 26. อย่างที่4เราชอบก็คือ sunrise alarm clock โอเคถ้าเกิดเราใช้ Google Pixel Stand เนี่ยวางไว้ตรงหัวเตียงเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือ
ใน Google Pixel 3นะหรือ3 XL เวลานาฬิกามันจะปลุกเราเนี่ยสมมุติเราตั้งไว้6:15 6 โมงเกือบกับ6:15จอมือถือเราก็จะสว่างขึ้นเป็นสีส้มคล้ายๆกับสีของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเสียงก็จะนาฬิกาปลุกก็จะเบาๆแล้วก็ดังขึ้นอย่างช้าๆโดยที่แบบมันไม่ทำให้เราสะดุ้งตื่นอันเนี้ยเราชอบบางครั้งเราอาจจะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยด้วยซ้ำแต่ว่าแสงมันเข้าตาเราให้เรารู้สึกว่าเหมือนจะเช้าแล้วนะที่เจ๋งอย่างต่อไปอันที่5แล้วปะก็คือ Media Control เวลาเราเล่นเพลงจาก Google Pixel อยู่เนี่ย Pixel 3เช่นด้วย Spotify หรืออะไรก็ตามแล้วเราวางในบนนี้มันจะขึ้น Media Control ให้เราโชว์อยู่ตลอดว่าเรากอเพลงได้นะเราสคิปเพลงได้เราย้อนเพลงได้แล้วก็โชว์ว่าเพลงอะไรเล่นอยู่ก็มันจะโชว์อัลบั้มอาร์ตเวิร์กของเพลงนั้นๆด้วยสวยเรื่องที่เจ๋งต่อไปก็คือ Ecosystem ของมันโอเค Google ได้ประกาศ Google Home Sorry, I can't get info from your phone yet. มันได้ยินเราพูดโอเคบริษัท G ได้ประกาศ Google Home Hub ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อเป็น Google Nest Hub แล้วก็คล้ายๆ Google Home ที่มีจอแหละแต่ว่าใหญ่ขึ้นมีกล้องอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ Nest Doorbell ก็คือกิ่งกดประตูบ้านที่มีกล้องด้วยถ้าเกิดใครใช้คู่กันเนี่ยถ้าใครมากดประตูบ้านเนี่ยมันก็จะโชว์ภาพจากกล้องขึ้นบนที่ Google Nest Hub เลยว่าคนนี้มากดหน้าประตูบ้านนะแต่สำหรับใครที่ไม่มี Google Nest Hub ก็ใช้ Google Pixel 3 กับ Pixel Stand คู่กันได้เพราะว่ามันจะโชว์เลยโดยไม่ต้องเราเปิดเข้าแอปนู่นนี่โอเคแล้วเรื่องสำคัญมากมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเลยก็คือ fast charge ข้อดีของ fast charge ก็คงไม่ต้องบอกกันนะมันเร็วแต่ว่าข้อเสียนี่สิไม่ใช่ข้อเสียของ fast charge ด้วยแต่เป็นข้อเสียของ Pixel Stand ข้อเสียของมันก็คือมันบางครั้งก็ไม่ fast charge จริงบางครั้งมันก็ชาร์จช้ามากๆหลายชั่วโมงเลยขึ้นมาแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันน่าจะเป็นบั๊กในซอฟต์แวร์ของ Google Pixel Stand แต่ว่ามันไม่ reliable มันไม่แน่ไม่นอนบางครั้งก็fast charge ได้เร็วเลยบางครั้งก็ช้าแล้วบางครั้งก็ทำให้เครื่องร้อนมากๆด้วยเราทำไมแบบมันก็ออกมานานแล้วเนี่ยเราใช้มาหลายเดือนแล้วเราให้โอกาสมันนานๆว่าอาจจะหายแล้วก็ได้อาทิตย์หน้าอาจจะหายแล้วอาทิตย์หน้าอาจจะหายแล้วใช้มามันก็ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่เลยแต่เรารู้สึกนะตั้งแต่ Android 10 เพิ่งออกจำนวนครั้งที่มันชาร์จเร็วมากกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่นานๆทีถึงจะ fast charge ได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีการชาร์จช้าๆบ้างแหละชาร์จเร็วแทบทั้งนั้นเลยแทบนะมันก็ยังมีบางครั้งที่ช้าบ้างข้อเสียน้อยข้อเสียอันก็คือราคาแพงก็ถ้าเกิดใครอยากได้ถูกๆก็ลองซื้อตาม eBay ก็ได้มือสองมันแบบมือสองก็คงไม่ได้แบบชำรุดขึ้นมากเพราะว่าเนี่ยมันก็ใช้แค่วางเนี่ยลืมบอกอีกอย่างที่ชอบมีมาให้ในกล่องก็คือสาย USB-C ที่ยาวมากๆยังไม่ต้องแกะเลยเนี่ยเผื่อเอาไปโยงตามปลั๊กไกลๆแล้วก็ปึ๊บมาวางบนหัวเตียงสุดท้ายแล้ว Google Pixel Stand มันเป็นเหมาะกับใครบอกตรงนะเราซื้อมาเพราะ เราทำมือถือเปียกน้ำต้องชาร์จเราก็รู USB-C ยังไม่แห้งแล้วก็โอเครีบสั่งเลยแป๊บเดียวก็มาแล้วก็ชาร์จปุ๊บโอเควันแรกเร็วจีชอบแต่ก็นั่นแหละเราว่าเหมาะกับคนที่ทำแบบงานเดสก์จ็อบมีโต๊ะทำงานแล้วก็มันเป็นความโฟลว์ที่สะดวกมากเลยสมมติจะมานั่งทำงานเปิดคอมปุ๊บเอามือถือก็วางปังมองไม่เห็นใช่ไหมมือถือแล้วก็วางปังมันก็ชาร์จแล้วก็ดูรูปไปด้วยเรามีอะไรขึ้นมาแล้วก็เห็นเลยแล้วโอเคอันเนี้ยมันเปิดให้มัน Do Not Disturb Mode อัตโนมัติเวลาเราด็อกกับ Pixel Stand ด้วยซึ่งเจ๋งเราไม่ต้องมาเลื่อน notification แล้วก็ลืมบอกไปว่ามัน always on display ก็ได้นะถ้าเราด็อกแต่ว่าดับอัตโนมัติก็ได้ถ้าสิ่งรอบข้างเรามันมืดเช่นเวลาเราจะนอนเราปิดไฟแล้วก็ไม่อยากให้ไฟมัน always on display มันแยงตาใช่ไหมแล้วก็มันรู้ว่ามืดเมื่อไหร่มันก็จะดับจอเองโอเคแล้วนั่นแหละก็คือรีวิวของเราสำหรับ Pixel Stand ใช้มานานแล้วนะแต่ว่านั่นแหละเราอยากใช้เวลาให้กับอะไรบางอย่างที่เราจะรีวิวนานๆก่อนที่จะรีวิวให้ทุกคน
ฟังไป เราไม่อยากแค่แบบซื้อมาปุ๊บรีวิวเลยอย่างนี้ไม่ใช่มันทำเพื่อวิวขอบคุณที่ดูและไลค์หรือ subscribe ก็ได้ตามใจแล้วไม่บังคับ